สวัสดีค่ะอันนี้นะคะเรียกว่าทะเลสาบลิงนะคะดูบรรยากาศนะคะแล้วก็สีของน้ำนะคะสีของน้ำนะคะสวยมากๆเลยนะคะที่เมื่อก่อนเล่นตาถึงสวัสดีค่ะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะคะที่ให้ผู้ชมน้ำเป็นน้ำแข็งเลยนะคะ